ได้ไปออกกำลังกายบ้างแข่งขันบ้างก็รู้สึกว่าดีใจชุ่มชื่นใจฮะแล้วก็ได้มีเพื่อนฝูงเพิ่มขึ้นมากมายครับก็ผมชื่อนายสว่างจันทรามอายุ103 ปีจริงๆแล้วเนี่ยที่เขามาออกกำลังกายเนี่ยก็คือเพื่อนเขาเนี่ยนอนป่วยนอนติดเตียงตัวเองก็ไม่อยากเป็นอย่างนั้นเขาก็มาเริ่มออกกำลังกายดีใจภูมิใจก็ไม่นึกว่ามันจะได้อยากจะอยู่ถึง100เท่าไหร่อ่ะอยากอยู่ถึง110 ปีมันลดลงมาแล้วเมื่อก่อนบอก120เดี๋ยวนี้ลดแล้วเหรอแก่มากไปก็ลำบากคนอื่นนะ ถ้าไม่ดื้อไม่ลำบากก็ถ้าไม่ดื้อ